สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Gabstract อีกครั้งนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการอธิบายฟีเจอร์ทุกอย่างที่มีในเกม Crusader King ภาค 3 ใน DLC ตัวใหม่ของเขานะครับชื่อว่า Royal Court นะซึ่งจะวางจำหน่ายในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับผมอีกแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะเราก็จะได้เล่นตัว DLC ตัวใหญ่ตัวแรกของเกม Crusader King ภาค 3 เลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าในฟีเจอร์ใหม่ของตัว DLC เนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับนะบอกเลยว่าเป็น DLC ที่น่าสนใจที่สุดตัวหนึ่งของเกม Paradox ทั้งมวลเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคที่ผมจะทำในวันนี้เนี่ยผมก็จะเปิดวิดีโออันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอแล้วกันเผื่อใครอยากจะไปดูเวอร์ชันเต็มนะแล้วก็อธิบายไปเรื่อยๆนะประกอบกับรูปภาพใน Dev Diary ที่เขาแปะมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับผมโอเคก็มาลุยกันเลยแล้วกันนะThe Royal Court expansion is something we've never done before. There's two major main parts to the expansion. One is the Royal Court itself, the throne room, the scene where you can see yourself surrounded by courtiers and vassals actually ruling, bridging the gap between your character and the map. And the other one is cultures, making the formerly static system dynamic, basing it on acceptance and creating dynamism and emergent cultures in the game. ฟีเจอร์หลักๆที่จะมาพร้อมกับตัว DLC Royal Court ก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ส่วนด้วยกันนะครับผมส่วนแรกก็คือการโมเดลตัวพระราชสำนักของเรานะครับผมซึ่งในราชสำนักอันเนี้ยตามรูปที่เห็นเลยนะครับผมก็จะมีบัลลังก์ของเราแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์รวมที่เหล่าข้าราชบริพารของเราเข้ามาเฝ้าเราหรือแม้แต่ผู้คนธรรมดาเนี่ยบางทีก็อาจจะมาหาเราเพื่อเรียกร้องให้เราทำอะไรบางอย่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีระบบที่สามารถที่จะเอาอาร์ติแฟกต์หรือว่าของวัตถุต่างๆที่เราเก็บได้หรือว่าเราไปบุกที่อื่นแล้วเราก็ขโมยมาได้อะไรก็ได้เนี่ยมาตั้งอยู่ในห้อง Royal Court ของเรานะครับแล้วของเราเนี่ยมันก็จะให้โบนัสกับเราด้วยนะอันนี้คร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดลงไปอีกทีนะครับส่วนอันนี้เป็นรูปภาพนะก็จะมีอยู่อันนี้น่าจะเป็นสไตล์อาหรับนะครับนะมันก็จะมีสไตล์ยุโรปแล้วแต่วัฒนธรรมของเราเลยนะครับผมโอเคส่วนอีกระบบที่เราจะมาพูดถึงกันระบบใหญ่ตัวที่2เลยก็คือระบบเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนั่นเองนะครับวัฒนธรรมของ DLC ตัวนี้เนี่ยจะอัปเกรดให้ซับซ้อนเข้าไปอีกนะก็คือเราสามารถที่จะแตกแยกแล้วก็คล้ายๆกับระบบศาสนาเลยคือเราสามารถที่จะเลือก tradition หรือว่าลักษณะพิเศษของแต่ละวัฒนธรรมได้ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนอกจากนี้เนี่ยยังมีระบบที่เราสามารถที่จะมารวมวัฒนธรรมของทั้ง2อันเข้ามาด้วยกันนะโอเคเรามาพูดถึงฟีเจอร์แรกกันเลยดีกว่านะเกี่ยวข้องกับตัว Royal Court นะครับผมThe Royal Court itself, your throne room, is accessed by kings and emperors that are either feudal or clan. The throne room itself is supposed to reflect your achievements. You collect grand court artifacts, maybe you employ powerful court positions, and you see it all reflected in the room itself. These objects actually being displayed on pedestals, on the walls, or standing in the corners, furniture, statues, everything you can imagine. You can also choose to hold court, which is you inviting the vassals of the realm to air their grievances or come to you with petitions. And this can range from anything from a petty personality conflict to vassals that dislike each other to matters of governance, such as famines or active ongoing wars that you can decide upon. ครับผมก็ถ้ามาไล่ดูแต่ละรูปนะก็ Royal Court อย่างที่ผมบอกไปนะก็เป็นห้องที่เราเนี่ยมีบัลลังก์ของเราแล้วเราก็นั่งบริหารเมืองบ้านเมืองของเราอยู่นะครับเป็นสถานที่ที่มีข้าราชบริพารของเราเข้ามาอยู่ด้วยนะ Royal Court ของเราเนี่ยจะเป็นที่เก็บอาร์ติแฟกต์ต่างๆนะเนี่ยนะครับเห็นไหมอาร์ติแฟกต์ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับจะได้มาจากไหนก็เดี๋ยวผมมาเจาะรายละเอียดอีกทีนะแล้วนอกจากนี้นะครับใน Royal Court ของเราสามารถที่จะเลือก Event Hold Court นะครับซึ่งจะเป็นการเรียกเราข้าหลวงหรือว่ากษัตริย์หัวเมืองต่างๆที่เป็นเมืองขึ้นของเราเข้ามาหาเราได้นะครับเหมือนจัดปาร์ตี้จัดอะไรก็ว่าไปนะนอกจากนี้เนี่ยเรายังเปิดโอกาสให้ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากเราได้เราจะช่วยเขาหรือไม่ช่วยเขาก็แล้วแต่เราเลยนะมันก็จะมีอีเวนต์ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเห็นไหมว่าตรงเนี้ยโฮคอร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ prestige ทั้งหมด100 คะแนนเพื่อที่จะรับฟังปัญหาจากเหล่า petitioner นะจากผู้ร้องเรียนต่างๆนะครับIt all feeds into a system called grandeur, which is essentially a measurement of how famed your court is in the world and if you're living up
to the expectations put upon your court to increase your grandeur. ก็ในตัวราชสำนักของเรานะครับผมจะมีคะแนนเรียกว่า grandeur นะครับมันแปลว่าเหมือนกับคะแนนความสง่างามของพระราชสำนักของเรานะก็เอาง่ายๆเลยก็คือยิ่งประเทศเรายิ่งอาณาจักรของเรายิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ยยิ่งเราสมมติเราเป็นกษัตริย์หรือเราเป็นจักรพรรดิอะความคาดหวังของผู้คนในราชสำนักของเราเนี่ยก็จะมีมากใช่ปะราชสำนักของเราจะต้องดูสง่างามนะครับถ้าราชสำนักของเราดูไม่สง่างามตามที่ผู้คนคาดหวังเนี่ยเราก็จะได้โบนัสไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดวิดีโอไปเรื่อยๆนะคือเราจะเพิ่มระดับของ grandeur ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เงินในการพัฒนา amenity หรือว่าสิ่งของต่างๆในพระราชสำนักของเรานะครับเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูเลยดีกว่านี่นะครับผมก็ในตัวเกมเราจะมีไอคอนตัวใหม่นะครับที่อยู่ข้างล่างสุดทางด้านน่าจะทางด้านขวานะมันจะมีไอคอนรูปนี้นะครับซึ่งเราจะกดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นพระราชสำนัก Royal Court ของเรานั่นเองนะครับพอเราเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้อง1ห้องนะทั้งหมดมันจะมี3ห้องด้วยกันนะครับผมห้องแรกก็คือห้องบัลลังก์ของเรานะครับ The Throne Room นะก็จะเป็นที่ที่เรานั่งอยู่คู่กับราชินีหรือว่ากษัตริย์ของเรานะครับมีคอเทียของเราเข้ามาแวะหรือ Petitioner นะผู้เรียกร้องจากดินแดนอื่นดินแดนข้างบ้านหรือว่าจากชาวบ้านในอาณาจักรของเราเข้ามาเรียกร้องขอความช่วยเหลืออะไรจากเราก็ว่าไปนะครับทีนี้นะครับ Grandeur ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะเห็นไหมครับว่าจะมีเลเวลนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ถึง10นะตัวไอคอนสีแดงตรงเนี้ยถ้าทุกคนเห็นนะครับก็จะเป็นระดับ Grandeur ที่ผู้คนเนี่ยคาดหวังว่าราชสำนักของเราจะต้องมีนะทีนี้เราจะเพิ่ม Grandeur ได้ยังไงเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้จากการอัปเกรดสิ่งของต่างๆโดยใช้เงินนะครับสิ่งของต่างๆในพระราชสำนักของเรานะที่ผมเห็นตอนนี้มี4แบบด้วยกันนะครับเห็นไหมมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายของผู้คนในราชสำนักของเราเรื่องอาหารเรื่องเกี่ยวกับค่าบริวารนะครับคนใช้นะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกการพัฒนาที่พักของเราให้เวลาแขกมาเยือนยิ่งเลเวลของพวก amenity พวกนี้สูงมากเท่าไหร่ค่าบำรุงก็ยิ่งสูงตามนะครับจำนวนเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยผมเข้าใจว่ามันขึ้นอยู่กับว่าอาณาจักรของเรามันใหญ่แค่ไหนนะอันนี้จากการที่ผมรีบอ่านเร็วๆนะครับนะนี่ครับเห็นไหมก็เลือกได้นะจะเป็นเตียงแบบไหนใช่ไหมเวลาแบบแขกมาเยี่ยมอะไรเงี้ย exceed your expectations by spending more money on นะครับอาหารนี่ก็จะประมาณนี้นะเตียงอะไรเงี้ย spacious lodging นะครับmany different things such as prestige or renown while if you decide to not spend as much as you need if you're a big ก็เขาบอกว่ายิ่งพระราชสำนักของเราดูหรูหราเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มค่า prestige แล้วก็ค่า renown ให้กับตระกูลของเรามากขึ้นเท่านั้นนะ let's say Byzantium or the whole Roman Empire you might find yourself having very uppity vassals ครับก็เขาบอกว่าถ้าเราเป็นอาณาจักรใหญ่นะถ้าเราเป็นแบบไบเซนเทียมอะไรอย่างเงี้ยคนก็คาดหวังว่าพระราชสำนักของเราจะต้องดูยิ่งใหญ่ตามไปด้วยนั่นเองนะครับCourt artifacts. They come in many flavors. There might be skulls of animals or swords, banners. ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Court artifact นะครับผมวัตถุต่างๆที่เราสามารถเก็บได้ในพระราชสำนักของเรานะ The more inspired people will elect to ทีนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องระบบเกี่ยวกับว่า artifact เนี่ยมันมาจากไหนนะอย่างแรกเลยนะครับผม artifact เนี่ยมันมาจากสิ่งที่เรียกว่า inspire people นั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างในหน้าจอของ inspire people นะคือถ้าเราไปที่ตัวละครแต่ละคนนะแล้วมันก็จะมีไอคอนใหม่นะครับ inspire ตรงเนี้ย inspire people เนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนกับเรียกอะไรดีมีแรงบันดาลใจอยากทำอะไรบางอย่างนะแล้วพวกคนเหล่านี้เขาก็จะแวะไปหาพระราชสำนักต่างๆทั่วอาณาจักรเพื่อต้องการหากษัตริย์หรือว่าจักรพรรดิที่ต้องการสนับสนุนโปรเจกต์ของเขาอะไรประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราทำได้คือเวลาที่เขามาเยี่ยมพระราชสำนักของเราเนี่ยเราสามารถที่จะให้เงินเขานะแล้วเขาก็จะเอาเงินเนี่ยไปทำการสร้างอาร์ติแฟกต์อันใหม่ขึ้นมานะครับผมนี่นะสมมติคนเนี้ยเราให้เงินไปใช่ไหมเขาก็จะทำการสร้างอาร์ติแฟกต์ที่ชื่อว่าไคเซอร์เฮนริกแดกเกอร์นะครับเป็นเหมือนกับดาบสั้นสำหรับตัวจักรพรรดิไคเซอร์เฮนริกนะที่เป็นจักรพรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์ตอนเกมเริ่มมานั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยยิ่งลักษณะของเราอ่ะดูหรามากเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีความน่าจะเป็นว่าพวก inspire people เขาจะแวะมาหาเรามากยิ่งขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะที่เราจะได้ artifact นะครับ to visit you, someone that can give them the gold they need to complete their project. You don't really know what they want to do, and you elect to sponsor them. ครับก็จริงๆเราก็จะไม่รู้นะว่าพวกเขาจะสร้างอะไรนะ Or not. When you do, they will eventually give you something. Might be anything from the Ark of the Covenant to the skull of a particularly fierce rabbit. Some of these items will even be visible on your character when you're in certain situations. เขาบอกว่าบาง artifact บางตัวคือ artifact ของเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะมันจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับผมก็คือเป็น artifact ที่เราสามารถที่จะใส่กับตัวเองได้นะจะเป็นอาวุธจะเป็นเสื้อเกราะจะเป็นเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง artifact พวกนี้บางทีเราสามารถที่จะเห็นได้ในรูปโปรไฟล์ของเราด้วยนะครับเจ๋งมากเลยนะ
อาร์ติแฟกต์แบบที่2คืออาร์ติแฟกต์ที่ไว้โชว์ในพระราชสำนักของเรานะครับก็จะให้โบนัสต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวละครเราแต่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรของเราเลยอาจจะให้ค่า prestige อาจจะให้ค่า piety อะไรก็ว่าไปนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นระบบการที่เราสามารถเอาอาร์ติแฟกต์เนี่ยมาสวมใส่ตัวเองได้นะเห็นไหมครับมันก็จะมีช่องทั้งหมด5ประเภทด้วยกันนะมงกุฎอาวุธเสื้อเกราะเรกาเลียนี่น่าจะเป็นเหมือนกับเรียกว่าอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะเป็นเหมือนกับวัตถุที่ใช้โชว์ตราของเราหรือว่าเหมือนกับของประดับแหละเอาง่ายๆทริงเก็ตก็คือเหมือนเครื่องตกแต่งทั่วไปนะครับใส่ได้4ช่องด้วยกันนะเนี่ยตามนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8ช่องด้วยกันนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกอาร์ติแฟกต์ได้นะเขาก็จะแบ่งประเภทให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้หยิบได้ง่ายๆนะถ้าเราจะมาดูโบนัสอย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวอุยกูบราวช์อย่างเงี้ยครับผมมันก็จะให้โบนัสเกี่ยวกับเรานะพอเราใส่เราก็จะให้ค่า fertility 15% prestige 0.18 ต่อเดือนอะไรประมาณนี้นะแล้วอาร์ติแฟกต์เนี่ยเขาก็จะมีอายุการใช้งานเหมือนกันนะครับผมเช่นตัวนี้เนี่ยเหลืออายุการใช้งาน76ปีนะครับเราสามารถที่จะซ่อมได้หรือว่าเราสามารถที่จะ reforge ก็คือเหมือนทำการสร้างใหม่นะครับหลอมใหม่สร้างใหม่ขึ้นมาได้นะวิธีการได้อาร์ติแฟกต์1วิธีก็คือการที่เรามีคนที่มีอินสปิเรชันมาแวะเวียนที่ราชสำนักของเราใช่ไหมแล้วเราก็จ้างเขาให้ทำอาร์ติแฟกต์อีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ challenge หรือว่าท้าชิงอาร์ติแฟกต์จากผู้อื่นได้นะอาจจะเป็นการดวลประลองอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบที่3ที่เราสามารถได้จากอาร์ติแฟกต์คือเราสามารถที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า commission artifact นะครับน่าจะเป็น decision ที่เราสามารถเลือกได้นะแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะบอกให้พวกช่างซ่อมในอาณาจักรของเราช่างประดิษฐ์ช่างงานฝีมือเนี่ยทำการสร้างอาร์ติแฟกต์ขึ้นมาได้เลยโดยจ่ายเงินไปทีนี้ทุกคนอาจจะงงว่าถ้ามีตัวช่างฝีมืออยู่แล้วทำไมเราจะต้องรอคนที่เป็น inspired person ด้วยใช่ไหมเพราะว่าไอ้พวก inspiration วิธีการได้ artifact แบบแรกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำให้เราได้ artifact ที่โหดกว่า artifact ทั่วไปผู้เล่นเล็กๆเนี่ยผู้เล่นที่แบบมีอาณาจักรไม่ยิ่งใหญ่มากก็มีโอกาสน้อยที่จะมีคน inspiration มาแวะเวียนมาใช่ไหมเราก็จ้างช่างฝีมือท้องถิ่นที่เรามีเนี่ยสร้างดาบสร้างเกราะอะไรให้ไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องรอก็ได้นะลืมบอกไปว่าไอ้วิธีการได้ artifact จากวิธีแรกครับจาก inspiration เนี่ยมันก็จะมี progress เหมือนกันนะคล้ายๆกับเวลาเราทำสกีมเลยนะครับก็จะมีระยะเวลานะแล้วก็อาจจะมีอีเวนต์ขึ้นมาขั้นระหว่างทางนะครับ Turn of the inventory to Crusader Kings 3โอเคครับระบบต่อไปเนี่ยจบกับ artifact ไปแล้วก็คือเรื่อง court position นะตำแหน่งในพระราชสำนักของเรานะครับ Court positions, formerly known as minor titles in the previous iterations of Crusader Kings. For example, the court jester, bodyguards, champions, food tasters, cupbearers, seneschals, high almoners. They all provide a specific bonus to you, maybe something to themselves, and they come with a salary that you have. ก็ในระบบตัวเกมใหม่ที่จะมาถึงนะครับเขาก็จะมีการแนะนำระบบตัว Court Position นะก็คือเป็นการเพิ่มตำแหน่งคนที่จะมาทำงานในพระราชสำนักของเรานะเช่นตำแหน่ง Court Physician นะครับเดิมเนี่ยถ้าไม่มี DLC ครับผมก็คือ Court Physician หรือหมอเนี่ยแล้วก็คือจ้างมาปกติแล้วเขาก็ทำงานไปจนกว่าเขาจะตายใช่ปะแต่หลังจากแพทใหม่นะครับผมมันก็จะเป็นตำแหน่งจริงๆจังๆแล้วนะเข้าไปอยู่ในระบบตัวเกมของ Court Position แล้วจ้างหมอใช่ไหมซึ่งเวลาเราจ้างตำแหน่งพวกนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า aptitude นะครับความชำนาญนะเวลาก่อนที่เราจะเลือกใครก็ตามให้ไปอยู่ในตำแหน่ง court position นั้นๆเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่นะครับว่า aptitude อยู่เท่าไหร่นะมันจะมีทั้งหมด5 level ด้วยกันนะครับตั้งแต่ในผมหาก่อนนะตั้งแต่ poor มั้งหาไม่เจอนี่ตั้งแต่ terrible ไปถึง excellent เลยนะครับผมถ้ายิ่งความชำนาญของคนนั้นสูงมากเท่าไหร่โบนัสที่เขาให้เนี่ยมันก็จะสูงมากเท่านั้นนะครับเช่น physician ที่มี aptitude เป็น excellent เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะรักษาคนป่วยในพระราชสำนักของเราได้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้นะคนที่2เช่น bodyguard นะครับผม bodyguard ก็จะสามารถที่จะช่วยป้องกันเราไม่ให้มีใครมาทำร้ายเราได้นะแต่เป็นตำแหน่งที่จริงๆตำแหน่งพวกนี้มีความน่ากลัวอยู่นะถ้าเราเลือกคนที่ไม่ชอบเรามากๆไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหมอใช่ไหมตำแหน่งบอดี้การ์ดเองนะครับตำแหน่งที่เขาจะต้องใกล้ชิดเราเพราะฉะนั้นพยายามทำให้เขาชอบเราให้ได้มากที่สุดนะตำแหน่งอันก็คือตำแหน่งนักชิมอาหารนี่ก็จะมีตำแหน่งที่อันตรายนะครับถ้าเขาไม่ชอบเรานะเขาก็จะมีสิทธิ์ป้องกันไม่ให้ศัตรูของเราคนที่ไม่ชอบเรามาทำการวางยาเราได้ประมาณนี้นะครับมีตำแหน่งอื่นๆที่ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมด้วยนะเช่นตำแหน่งคนสวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคนสวนเนี่ยจะมีได้ก็ต่อเมื่อวัฒนธรรมจะต้องมีลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมอีกทีนะครับคนสวนเนี่ยสิ่งที่เขาให้ก็คือเนี่ยครับ development growth in realm capital ก็คือจะทำให้ค่าพัฒนา development ในเมืองหลวงของเราเพิ่มขึ้นเดือนละ 0.4 เป็นต้นนะแล้วก็อีกอันก็เช่นตัวตลกนะครับ court jester อย่างนี้ครับมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยลดค่าความเครียดของเราได้อะไรประมาณนี้นะครับผม court position เนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินเดือนหรือจ่ายเงินเพื่อให้เขาอยู่ในพระราชสำนักของเรานะ
ก็ถ้าเรามีเงินเยอะเราก็จ้างมานะครับก็จะช่วยให้โบนัสของวังของเราของตัวละครเราโหดขึ้นเข้าไปอีกนะ You have to pay. Some of these are highly ceremonial. For example, the court musician or the court poet. ก็จะมีบางตำแหน่งที่ไม่ได้จำเป็นมากนะเป็นเหมือนตำแหน่งแบบตำแหน่งเพิ่มเติมแหละเช่นเมื่อกี้ที่เขาบอกนะมีนักดนตรีมีนักกวีใช่ป่ะไอ้พวกนี้ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับงานหลักของเรานะแต่ว่ามันจะเพิ่มโบนัสพิเศษเช่นอาจจะเพิ่ม prestige อะไรพวกนี้นะครับผม They give you grandeur, so they are หรือว่า an ให้ grandeur alternative ได้นะ to spending on amenities. The jester, for example, might give you stress-reducing events. Your seneschal might help you increase control in your realm. The high almoner might increase your piety in the eyes of the world. And the champion might take your place in a duel, for นี่ example. ครับน่าสนใจมากเลยนะมันจะมีตำแหน่งที่เรียกว่าแชมเปี้ยนด้วยนะครับผมซึ่งเขาอาจจะรับบทหน้าที่ทำการประลองแทนเราได้สมมติเราแก่มากอะไรเงี้ยแล้วแบบมีคนท้าประลองเราก็ส่งแชมเปี้ยนของเราไปประลองแทนได้อะไรประมาณนี้นะครับ Antiquarian looks after all of the artifacts you have, including court artifacts and personal artifacts. And having an antiquarian also allows you to reforge items that are นี่นะครับผมเขาบอกว่ามีตำแหน่งที่ชื่อว่า Antiquarian นะครับเป็นคนที่จะมาคอยดูแลอาร์ติแฟกต์ในพระราชวังของเรานะและการมี Antiquarian เนี่ยจะทำให้เราสามารถซ่อมแซมอาร์ติแฟกต์ของเราได้นะ on their last legs. So for a sum of money, you might be able to refurbish your grandfather's old sword so you can fight with it, or you might even elect to put it in your court as a court artifact. จริงๆยังมีอีกหลายเรื่องที่ในวิดีโอนี้ไม่ได้พูดถึงนะเดี๋ยวผมค่อยมาไล่ดูในเดฟไดอารี่แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรูปอาร์ติแฟกต์นะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับผมนี่ก็สวยงามนะคือผมก็คงไม่รู้จักทุกอย่างในนี้หรอกนะครับนะแต่เขาก็อิงมาจากวัตถุจริงๆที่มีอยู่ในยุคกลางนะครับนะจากทั่ววัฒนธรรมเลยนะครับนี่ตามนี้นะมีตั้งธงมีพรมอะไรอย่างนี้ครับสวยงามนะอันนี้ก็จะเป็นอาร์ติแฟกต์ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธหรือว่าสิ่งของที่เราสามารถที่จะถือได้นะอันนี้หอกใช่ไหมอิตาเลียนสเปียร์อย่างเงี้ยครับหอกอิตาเลียนดาบนะครับกระบองมีดสั้นอะไรก็ว่าไปนะครับมีหนังสือด้วยนะเห็นไหมครับหนังสือถือหนังสือได้ prestige เพิ่มขึ้น 0.1 มงกุฎอะไรนี่ครับมงกุฎส่วนอีกอันที่ในวิดีโอไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือการ holding court นะคือเราในฐานะกษัตริย์หรือผู้นำของอาณาจักรของเราสามารถที่จะเรียกให้เหล่าสมุนข้าราชบริพารหรือว่าผู้คนที่ต้องการเรียกร้องปัญหาเนี่ยเข้ามาแวะเวียนในพระราชสำนักของเราเพื่อที่จะถ้าเขาต้องการขอความช่วยเหลือเราก็สามารถที่จะช่วยเขาได้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นการรวมหัวกันผู้คนมาเรียกร้องมาแบบขอความช่วยเหลือจากพวกเรานะแล้วมันก็จะมีอีเวนต์พิเศษนะครับเป็นอีเวนต์ที่ไม่ได้ขึ้นมาขัดจังหวะเราเวลาเล่นนะไม่เหมือนอีเวนต์ทั่วไปเป็นอีเวนต์ที่เราสามารถที่จะเลือกตอบก็ได้เลือกที่จะไม่ตอบก็ได้นะครับนะมันก็จะน่าจะขึ้นอยู่ที่หัวตรงพวกนี้แหละครับนะเราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ไปอ่านรายละเอียดเอาได้นะครับผมแล้วก็เลือกว่าเราจะทำอะไรอีกระบบที่เขาไม่ได้พูดถึงก็คือ Vassal ของเราครับผมเขาสามารถที่จะส่งคำร้องต่างๆไปหานายของเขาได้คือหาสมมติถ้าเราแบบมี Vassal หลายหัวเมืองนะครับเขาก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลืออะไรจากเราได้นะนี่นะครับตามนี้เลยเดี๋ยวไปลองเล่นก็น่าจะรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับไปอ่านรายละเอียดเอาในเกมนะครับอาจจะช่วยเนี่ยครับช่วยจ่ายหนี้ให้เราหน่อยหรือว่าช่วยแบบเอาเคลมมาให้เราหน่อยอะไรประมาณนี้นะอีกอันที่ในฐานะ Vassal สามารถทำได้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อ Liege ของเราต่อนายของเรานั่นเองนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะให้เงินเราจะให้เป็นในนามของ Favor จะเป็นนามของ Obligation แก้ Contract แก้สนธิสัญญา Feudal ของเราอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยครับผมก็พอเราทำ Homage เนี่ยครับเราก็จะทำให้นายของเราชอบเรามากยิ่งขึ้นเราเองก็เพิ่ม Renown แล้วก็เพิ่ม Prestige ให้กับทั้ง2ฝ่ายนะครับซึ่งเวลาเราทำ Homage เนี่ยเราทำได้แค่ครั้งเดียวต่อคนนะก็คือทุกครั้งที่มีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมาของราชเนี่ยเราในฐานะที่เป็น Vassal ก็สามารถที่จะให้ของขวัญพวกนี้อะไรพวกนี้ให้ของขวัญพวกนี้ได้แค่ครั้งเดียวคนเดียวเท่านั้นนะตลอดรัชสมัยนะครับอีกระบบที่วิดีโอไม่ได้พูดถึงนะก็คือประเภทของคอร์ดนะครับคอร์ด type เราสามารถเลือกได้ว่าคอร์ดของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอะไรนะผมเข้าใจว่าไม่รู้ว่าจะมีกี่ประเภทนะแต่หลักๆที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่2อันนะครับก็คือ diplomatic court เป็นราชสำนักที่เกี่ยวข้องกับการทูตนะกับ warlike court ก็คือเป็นราชสำนักที่เหมาะกับการทำสงครามนั่นเองนะครับเช่นสมมติ diplomatic court อย่างเงี้ยถ้าเราเลือกเป็น diplomatic court ครับเห็นไหมครับที่เลเวล10อย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะทำ personal scheme ได้เพิ่มอีก1เลยนะแปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถที่จะไปสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับทุกๆคนรอบๆอาณาจักรของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ warlike ก็น่าจะมีโบนัสอะไรที่เกี่ยวกับสงครามนี่แหละครับประมาณนี้นะนอกจากนี้เนี่ยคนที่มาทำงานอยู่ในคอร์ดของเราเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะอัปเกรดสกิลของตัวเองได้นะครับผมเห็นอย่างนี้แสดงว่าน่าจะมีคอร์ดไทยทั้งหมด5ประเภทนะอันนี้ก็น่าจะเป็น warlike ใช่ป่ะอันนี้
ก็ผมว่าน่าจะตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยแหละนะอันนี้ warlike อันนี้ diplomatic อันนี้จะเป็น intrigue ใช่ป่ะอันนี้เป็นเกี่ยวกับความรู้ผมจะไม่ได้ภาษาอังกฤษจะไม่ได้ตัวเกมชื่ออะไรอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการบริหารเงินนะครับผมประมาณนี้5อันนะก็ยิ่งเขาทำงานในคอร์สของเรานานมากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะได้สกิลนี้เพิ่มเข้ามานะถ้าเราเล่นเป็นแวสเซิลให้กับอาณาจักรอื่นอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มให้สกิลของตัวละครเราโหดมากยิ่งขึ้นได้ด้วยวิธีนี้นะอันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้ก็จะโชว์ให้ดูว่ามันมีอาร์ติแฟกต์อะไรบ้างนะครับกดปุ่มบวกเนี่ยก็เราก็วางอาร์ติแฟกต์ของเราได้นะ Cultures are now modular, much like faiths are. They are made up of an ethos, pillars, and traditions. So the ethos is sort of the core cultural concept, the spirit of the culture. For example, you might have a steppe culture that is bellicose. They focus on warfare. This means that they have an easier time adopting traditions that have to do with warfare, but might be hampered when it comes to adopting traditions that have to do with agriculture, for example. ก็มาถึงส่วนที่2เกี่ยวกับฟีเจอร์ของตัว DLC ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงระบบตัววัฒนธรรมนั่นเองนะถ้าคิดไม่ออกว่าระบบวัฒนธรรมจะเป็นยังไงให้นึกถึงระบบศาสนาของเกม Crusader King ภาค 3 นะครับมันจะมีความเป็นโมดูล่าคือมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะมาดูรูปนี้ก็ได้นะครับนะก็จะเห็นว่าวัฒนธรรม1อันเนี่ยวัฒนธรรมเรน1อันนะครับจะประกอบด้วยส่วนต่างๆมากมายนะครับเป็นส่วนย่อยๆนะฮะอย่างแรกก็คือเรียกว่าเอทอสนะครับอีทอสนะอีทอสเนี่ยเป็นเหมือนกับหลักการพื้นฐานของวัฒนธรรมนั้นๆนะครับโดยหลักๆตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด7ประเภทด้วยกันนะเมื่อกี้ทางผู้พัฒนาเขาบอกว่ามันจะมีวัฒนธรรมที่มีอีทอสเรียกว่าเบลิคอสก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับสงครามนั่นเองนะครับวัฒนธรรมไหนก็ตามที่มีลักษณะเป็นเบลิคอสเนี่ยเขาก็จะสามารถเลือกโบนัสที่เกี่ยวข้องกับสงครามได้ดีกว่าก็คือเลือกโบนัสนี้ได้ในราคาที่ถูกกว่านั่นเองนะครับมันจะมีเอทอสอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูเช่นในรูปนี้ก็ได้เห็นไหมครับเบลิคอสเนี่ยเขาก็จะมีโบนัสที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มจำนวนทหาร 10% นะครับตัวละครที่อยู่ในวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมี prowess ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นบวก2เนี่ยนะครับจ้างทหารได้ถูกลง 10% นะครับถ้าเป็นเอทอสประเภท spiritual หรือเกี่ยวข้องกับความศรัทธาเกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวข้องกับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีโบนัสเกี่ยวข้องกับ piety 10% หรือเกี่ยวกับการปรับปรุงศาสนาของตัวเองถูกลง 20% นะครับเป็นวัฒนธรรม inventive หรือมีเป็นวัฒนธรรมแบบสไตล์เชื่อชูนวัตกรรมต่างๆครับเขาก็จะมีลักษณะที่สามารถที่จะอัปเกรดเทคโนโลยี cultural fascination มากกว่าวัฒนธรรมอื่นๆ 15% เป็นต้นนี้นะครับทีนี้มันก็จะมีอันอื่นด้วยนะที่ไม่มีอยู่ในรูปนี้ก็คือ egalitarian stoic แล้วก็ courtly นะครับนี่นะครับก็ถ้าตัวอื่นๆก็เช่น communal อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการอยู่กันเป็นแบบชุมชนนะพึ่งพาซึ่งกันและกันนั่นเองครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างถิ่นฐานสร้างถูกลง 10% อย่างเงี้ยครับ courtly อย่างเงี้ยครับเกี่ยวข้องกับการสร้าง title สร้างยศต่างๆสร้าง prestige อย่างเงี้ยครับหรือว่า egalitarian นะเป็นวัฒนธรรมที่ให้เชิดชูเรื่องเกี่ยวกับความเสมอภาคความเท่าเทียมกันนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยอมรับศาสนาอื่นหรือวัฒนธรรมอื่นในอาณาจักรครับสโตอิกก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เชิดชูความอดทนความอดกลั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันตัวเองนะอันนี้ก็จะเป็นหลักพื้นฐานเรียกว่าเอทอสนะยังมีมิติอื่นๆอีกนะเดี๋ยวมาดูวิดีโอกันต่อแล้วกันนะครับ Pillars are many different things. For example, what language the culture speaks or what heritage they have. Also, how they dress and how they build their buildings, their architecture, and many other things. Some of the pillars affect the acceptance they have towards other cultures. For example, if you speak the same language as another culture, you have a much easier time accepting them. Traditions are anything from how the culture fares in a certain climate to if they like to do mercenary work.But a tradition can do many things. Maybe certain cultures fight very well in jungles. They are jungle warriors. Maybe certain cultures are great at agriculture and do well in farmlands, but maybe they have a weaker military as a result of this life. This entire rework. ครับผมในมิติอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปที่เขาพูดมานะก็คืออย่างเช่นมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับheritage นะครับ heritage ก็คือวัฒนธรรมมรดกที่เป็นเหมือนกับวัฒนธรรมต้นแบบของวัฒนธรรมในวัฒนธรรมนั้นนะครับถ้าเทียบกับระบบปัจจุบันมันก็จะเหมือนเรียกว่าเป็นกลุ่มของวัฒนธรรมนะ cultural group นั่นเองนะครับสมมุติเช่นวัฒนธรรม Castilian หรือ Basque เนี่ย
ต่างก็จะแชร์ heritage เดียวกันคือ heritage Iberian นะครับเป็นวัฒนธรรมกลุ่มประเภทคาบสมุทรไอเบเรียหรือว่าวัฒนธรรมประเภทคูมานหรือออกุสซึ่งผมไม่รู้จักนะแต่ทั้ง2วัฒนธรรมเนี่ยมี heritage เดียวกันคือเป็น Turkic culture เป็นวัฒนธรรมชาวเติร์กนะครับหรือว่าวัฒนธรรมในอนาคตอาจจะมีวัฒนธรรมชาวสวีเดนกับเดนิชทั้งคู่ก็จะอาจจะแชร์วัฒนธรรม heritage เดียวกันก็คือเป็นวัฒนธรรมนอร์ดิกประมาณนี้นะครับ heritage เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการวัดว่าแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากเท่าไหร่มากกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเดี๋ยวจะมีระบบที่ซับซ้อนกว่านี้ในอนาคตอีกนะเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายอีกทีอีกตัวที่สำคัญก็คือภาษาของวัฒนธรรมนั้นนะครับภาษาก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่บ่งบอกว่าแต่ละวัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงกันมากขนาดไหนนะไหนๆเราพูดเรื่องเกี่ยวกับภาษาในวัฒนธรรมแล้วเนี่ยครับผมขอกลับมาแวะคอนเซปต์เรื่องเกี่ยวกับ Royal Court พระราชวังของเรากับตัวภาษาหน่อยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยพอเรามีภาษาแล้วสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาใน DLC นี้ก็คือตัวละครของเราเนี่ยจะมีระบุนะครับว่าเราสามารถพูดภาษาอะไรได้บ้างและพูดได้กี่ภาษานั่นเองนะครับผมสำคัญมากเลยนะเพราะว่าภาษาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญทำให้พระราชวังของเราดูไฮโซดูไฮเกรดดูมีความสง่างามได้สมมุติเวลาตัวละครเราเนี่ยจะเรียนภาษาอะไรเราสามารถที่จะเลือกได้นะมันจะมีสกีมใหม่ที่ชื่อว่า Learn Language นะครับมันจะคล้ายกับสกีมอื่นๆเลยสกีมไปผูกมิตรกับคนอื่นหรือสกีมที่จะไปลอบสังหารคนอื่นตัวเรียนภาษาก็จะมีสกีมของมันเองเหมือนกันนะครับจะมีโบนัสต่างๆที่ช่วยทำให้เราเรียนภาษาได้เร็วยิ่งขึ้นนะซึ่งแฝงอยู่ในพวกไลฟ์สไตล์ต่างๆนะพวกไลฟ์สไตล์เกี่ยวข้องกับนักการทูตหรือไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องกับแผงที่5แผงสุดท้ายแผงการเรียนรู้ครับผมนอกจากนี้เนี่ยจะเรียนเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับว่าพระราชวังของเรามีติวเตอร์ที่สกิลมากหรือน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันนะเราจ้างติวเตอร์คนอื่นมาสอนภาษาเราได้นะครับผมตัวละครทุกตัวเนี่ยจะมีลิมิตนะครับว่าเราสามารถเรียนได้กี่ภาษานะเราสามารถที่จะเรียนได้มากกว่าลิมิตของมันเช่นเดียวกันนะลิมิตที่มันระบุไว้แต่มันจะส่งผลให้ตัวละครเราเกิดอาการเครียดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมลิมิตนี้สามารถเพิ่มได้ถ้าเรามีขึ้นอยู่กับค่า learning ของเรานะสแตทตัวหนังสือของเราตัวที่5ครับผมทุกๆ5คะแนนจะเรียนภาษาได้มากขึ้นเพิ่มอีก1นะครับตัวละครของเราสามารถที่จะพูดภาษาพื้นเมือง native language ได้อัตโนมัติอยู่แล้วอันนี้ไม่นับนะผมเข้าใจว่างั้นอย่างเช่นตัวละครตัวนี้เนี่ยพูดภาษาเทเลกูแล้วก็กูจ้าได้อยู่แล้วนะครับเทเลกูก็น่าจะเป็นภาษาพื้นฐานของเขาส่วนกูจ้าก็น่าจะเป็นภาษาต่างประเทศภาษาที่2ที่เขาพูดได้เขายังสามารถเรียนได้อีก1ภาษานะก็คือรวมแล้วตัวละครนี้พูดได้ทั้งหมด3ภาษาด้วยกันนะครับนี่นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนภาษานะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับไปหาอ่านดูได้นะขอไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับนี่เต็มไปหมดเลยนะทีนี้เนี่ยภาษามาช่วยอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับผมภาษาเนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะคุยกับวัฒนธรรมคนในวัฒนธรรมอื่นหรือคนที่คุยภาษานั้นได้มากยิ่งขึ้นนะยิ่งเราคุยภาษาได้มากขึ้นเราก็จะได้ยอมรับหรือเราก็จะดูมีศักดิ์ศรีดูสง่าราศีมากขึ้นในสายตาของอีกประเทศหนึ่งหรืออีกวัฒนธรรมหนึ่งนะครับอีกอันที่สำคัญมากเลยก็คือพระราชสำนักของเราเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าในสำนักของเราอยากให้ภาษาไหนเป็นภาษาที่ใช้เป็นหลักนั่นเองนะแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนภาษาหลักของสำนักของเราได้นะครับซึ่งภาษาที่เราสามารถเปลี่ยนได้อยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะมีถ้าผมซูมเข้าไปเดี๋ยวผมซูมเข้าไปหน่อยนะถ้าดูตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกประเภทของคอร์ดใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกมันมี5ประเภทใช่ไหมแล้วเราก็สามารถเลือกได้นะว่าราชสำนักของเราใช้ภาษาอะไรตอนนี้สำนักของเราใช้ภาษาไฮเจอร์มันนะครับภาษาที่ราชสำนักเราใช้เนี่ยจะส่งผลต่อค่าgradu ของเรานะถ้าวังของเราใช้ภาษาที่คนส่วนใหญ่ยอมรับว่าเป็นภาษาที่แบบสง่างามเนี่ยค่า gradu ของเรา baseline ค่า gradu ของเราค่าพื้นฐานของเราก็จะสูงกว่าพระราชวังอื่นที่อาจจะใช้ภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่คนไม่ค่อยชอบพูดกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคะแนนประมาณนี้นะครับเช่นสมมุติจำนวน county จำนวนเมืองที่ใช้ภาษาไฮเจอร์มันให้โบนัสไป 6.9 นะครับผมแล้วก็ให้อีก2นะอันนี้คือมาจากการที่มีพระราชวังเป็นคอร์ดที่อาจจะเป็นระดับจักรวรรดิที่เขาใช้ภาษาไฮเจอร์มันเป็นภาษาทางการนะแล้วก็อีกอันที่น่าสนใจมากก็คือถ้าเรามีภาษาไฮเจอร์มันเป็นภาษาพื้นฐานอยู่แล้วพูดได้เป็นภาษาแรกเนี่ยมันก็จะให้โบนัสนี้เข้าไปอีก 25% นะเพราะฉะนั้นมัน make sense มากเลยนะครับในการที่เราจะเปลี่ยนภาษาทางการของวังเราให้ตรงกับภาษาพื้นฐานภาษาบ้านเกิดของเราภาษาที่เราพูดได้ตั้งแต่เกิดนะครับโบนัสนี้ก็จะเพิ่มเข้าไปรัวๆเลยนะทีนี้เนี่ยมาดูแมปโหมดที่เกี่ยวข้องกับภาษากันนะครับคอร์ด language เนี่ยผมเข้าใจว่าจะเซตได้ก็ต่อเมื่อเรามีคอร์ดเป็นระบบศักดินาระบบกษัตริย์หรือเป็นระบบแคลนเท่านั้นนะถ้าเป็นระบบชนเผ่าเนี่ยเราไม่สามารถเลือกภาษาได้นะก็จะเห็นว่าพวกชนเผ่าโนร์สอะไรอย่างเงี้ยหรือชนเผ่าบริเวณเอเชียกลางก็จะยังไม่มีภาษาหลักประจำพระราชสำนักนะหลักๆที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะเป็นอาหรับิกใช่ไหมครับมีคนใช้เยอะมากเลยฝรั่งเศสไฮเจอร์มันแล้วก็ภาษากรีกนะอินเดียก็จะมีตามนี้นะ3ภาษานะครับอิหร่าเนียนก็คือในบริเวณเปอร์เซียนะครับยิ่งเราปล่อยให้ระยะเวลานานขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ในปี1867นะครับ
อันนี้ปี967นะอันนี้ปี1000เห็นไหมภาษาก็จะเริ่มหลากหลายขึ้นนะครับเห็นไหมมีภาษาใหม่เกิดขึ้นด้วยภาษาเบอร์เบอร์นะครับของแอฟริกันเหนือชาวโมร็อกกันนะครับภาษากรีกที่คนในรัสเซียเนี่ยเริ่มหยิบยกไปใช้นะจากกรุงคอนสแตนติโนเปิลนะครับนี่นะประมาณนี้เห็นไหมครับภาษากรีกนะฝรั่งเศสเองก็เริ่มมีคนเอาไปใช้ในอิตาลีมากยิ่งขึ้นนะครับผม Noble Martial Custom อันนี้ก็จะเป็นการเลือกว่าในแต่ละวัฒนธรรมนั้นนะให้ความสำคัญเกี่ยวกับนักรบเนี่ยเป็นเพศไหนเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงหรือเป็นทั้งคู่นะครับก็แล้วแต่วัฒนธรรมเลยนะบางวัฒนธรรมให้อัศวินเป็นเฉพาะผู้ชายเท่านั้นบางวัฒนธรรมก็ยอมให้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเป็นนะครับเดิมเนี่ยมันจะอยู่ในศาสนาเนอะแต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้หลังจากแพทตัว Royal Court เขาจะแยกคุณสมบัติอันนี้ออกมาจากศาสนาและมาอยู่ในวัฒนธรรมแทนนะครับจะทำให้ระบบวัฒนธรรมกับศาสนาเนี่ยมีความแตกต่างกันมากยิ่งขึ้นแล้วเราสามารถที่จะปรับแต่งสังคมของเราได้มากกว่าเดิมนะส่วนเอสเตติกก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับว่าวัฒนธรรมนั้นอ่ะผู้คนแต่งตัวยังไงผู้คนมีสิ่งปลูกสร้างประเภทไหนผู้คนมีการตั้งชื่อแบบไหนนั่นเองนะครับอันนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับเกมเพลย์นะแต่จะเป็นเกี่ยวข้องกับความสวยงามล้วนๆเลยนะครับแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเขาเรียกว่า tradition นั่นเองนะเขาเรียกว่าอะไรเดียวเป็นเหมือนกับขนบธรรมเนียมของวัฒนธรรมนั้นนะถ้าคิดไม่ออกก็จะเหมือนกับการเลือก doctrine ของแต่ละศาสนานะเพื่อมาดูว่าแต่ละวัฒนธรรมนั้นนะมีโบนัสอะไรบ้างนะครับซึ่งหลักๆถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยหนึ่งวัฒนธรรมเลือกได้ประมาณ 4-5 อันนะจำไม่ได้แหละเดี๋ยวไปดูในเกมอีกทีนะครับว่ามันเลือกได้กี่อันนะครับโดยเริ่มมาเนี่ยอาจจะมีประมาณ3อันนะเริ่มมาอาจจะมีน้อยนะอาจจะมี 2-3 อันมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับเช่น Sword for Hire อันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่นิยมการใช้ทหารรับจ้างนะก็จะมีโบนัสที่ทำให้เราจ้างทหารถูกลง 15% หรือ Chivalry นะครับการยอมรับหรือว่านิยมชมชอบวัฒนธรรมอัศวินนะครับก็จะมีส่วนทำให้อัศวินเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 20% ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยมีความสามารถในการจีบใช้ romance scheme ได้ดีกว่าวัฒนธรรมอื่นนะ esteem hospitality วัฒนธรรมนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับการต้อนรับแขกผู้มาเยือนนั่นเองนะครับหรือว่า seafarer วัฒนธรรมนี้ก็คือชอบออกเรือไปสำรวจบริเวณใหม่ๆนะครับก็จะมีความชำนาญในการเดินเรือ Land of the Bow นะครับวัฒนธรรมก็จะมีความสามารถในการใช้ธนูนะครับเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกปรับแต่งวัฒนธรรมได้นะแล้วโบนัสพวกนี้ไม่ใช่ว่าราคาเท่ากันหมดนะมันจะมีเงื่อนไขด้วยนะครับเช่นการจะเลือก Seafarer ได้อันนี้ตัวอย่างนะการที่จะเลือก Seafarer ได้เนี่ยอาณาเขตของเราจะต้องมีติดทะเลมากระดับหนึ่งนะไม่งั้นถ้าจะปรับแต่งให้วัฒนธรรมเราเอาตัวเนี้ยมันก็จะแพงกว่าปกติอาณาจักรของเรามีทะเลเยอะการรับ Seafarer ก็จะถูกกว่าแล้วก็จะมีเรื่อง cultural acceptance นะครับแต่ละวัฒนธรรมมีความเข้าหากันได้มากแค่ไหนนะยิ่งวัฒนธรรมไหนก็ตามใช้ภาษาเดียวกันด้วยมาจากตระกูลเดียวกันหรือ heritage เดียวกันมี tradition ซ้ำกันหลายๆอันมากเท่าไหร่ cultural acceptance หรือการยอมรับซึ่งกันและกันมันก็จะมีค่ามากขึ้นตามไปนั่นเองนะครับผม allows us to do something very exciting with the culture system. You will see ในรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขาสามารถที่จะปรับแต่งวัฒนธรรมได้นะเราสามารถที่จะเพิ่ม tradition ได้เห็นไหมครับซึ่งมันก็จะใช้ค่า prestige แล้วก็มีแล้วระยะเวลาด้วยนะว่าจะใช้เวลากี่ปีวัฒนธรรมเราเนี่ยถึงจะยอมรับ tradition พวกนี้ได้ Dynamic cultures emerge during gameplay and you will even be able to create your own divergent and hybrid cultures.A hybrid culture is a meld, a mix between two cultures. If you find yourself ruling a foreign culture, for example, if you are this Crusader King in Jerusalem, or if you're a Mongol conqueror from the steppe and you're now ruling Persia, you can build acceptance over time. And if you reach a certain level of acceptance, you can spend prestige to create a hybrid culture. When you do so, you pick and choose between the ethos and the pillars and the traditions of both cultures, creating something new. ครับผมก็เป็นระบบต่อยอดจากวัฒนธรรมนะครับคือการไฮบริดหรือการผสมวัฒนธรรมกับระบบ diverse culture คือระบบที่เราทำการเบี่ยงหรือสร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับคล้ายๆกับศาสนาเลยสำหรับตัว diverse นะก็คือเวลาเรามีค่า prestige มากพอระดับหนึ่งเราสามารถที่จะสร้างวัฒนธรรมใหม่ของเราได้ถ้าเรารู้สึกว่าวัฒนธรรมที่เรามีไม่ตอบโจทย์กับสถานการณ์ปัจจุบันที่เราอยู่นะครับซึ่งเวลาเรา diverse culture เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอา ethos อะไรแล้วเราก็สามารถเลือก tradition ต่อยอดจาก ethos ที่เราหยิบนะครับทีนี้ tradition เนี่ยมันจะมีค่าใช่ไหมครับเช่นอันนี้นะครับถ้าเราจะเลือกไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมีค่าบอกนะว่าเราต้องใช้ prestige เท่าไหร่นะแล้วก็ในตัวเกมเราสามารถเลือกให้ AI มีแนวโน้มที่จะแบบปลีกหรือสร้างวัฒนธรรมใหม่ด้วยหรือเปล่าในเกมนะครับอีกระบบที่น่าสนใจมากเลยคือการไฮบริดหรือการผสมวัฒนธรรมนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อกี้ผู้พัฒนาเขาก็บอกเลยนะเกิดขึ้นจริงในโลกยุคกลางนะครับเช่น Norseman นะครับเกิดขึ้นจากการที่กลุ่มไวกิ้งไปบุกฝรั่งเศสนะหรือในวัฒนธรรมอังกฤษ
วัฒนธรรมอังกฤษเนี่ยก็เกิดจากการผสมวัฒนธรรมแองโกลแซกซอนกับวัฒนธรรมนอร์สไวกิ้งนั่นเองนะครับกลายเป็นวัฒนธรรมอังกฤษตัวไฮบริดคัลเจอร์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถที่จะทำให้ทั้งสองวัฒนธรรมในอาณาจักรเราอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขได้เราจะสามารถเลือกเอทอสหรือว่าเลือก tradition ได้เฉพาะที่มาจาก2วัฒนธรรมตั้งต้นได้เท่านั้นนะเราไม่สามารถที่จะเลือกอะไรแปลกใหม่ได้นะครับถ้าผมดูจากหน้านี้ผมคิดว่าค่า prestige ที่ใช้น่าจะถูกกว่าการ diverge หรือสร้างวัฒนธรรมใหม่นะ735เองนะครับผม naturally pursue hybrid cultures when it makes sense for them to do so. For example, if they've been ruling a realm without their culture in it for a very, very long time, maybe a few generations, they will attempt to build acceptance. And when they reach a certain threshold, they will attempt to create a hybrid culture. If you find yourself in a situation where your culture no longer really serves your needs, maybe you were bellicose, but now you're feudal and you're settled and you have no need for your warlike ways, you can choose to diverge your culture. Divergences represent major shifts in a culture. For example, you might see the Norse diverge into Swedish, Norwegian, and Danish, as they did historically. You might also see divergent cultures pop up dynamically in areas where two or more cultures meet. Acceptance and the rework of ethoses, pillars, and traditions is part of the free update that will be shipped alongside the Royal Court. โอเคครับยังมีหัวข้ออื่นที่ในวิดีโอนี้ไม่ได้กล่าวถึงนะเช่นนี่ครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีของประเทศของเราได้นะครับสีและศาสนาด้วยนะนี่เห็นไหมครับนอกจากนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์ตัว Coat of Arms ได้นะตราของตระกูลเราเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับก็ถ้าใครอยากจะปรับแต่งอะไรก็เชิญเลยนะครับตามสบายนะดูแล้วน่าจะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ได้ง่ายยากง่ายแค่ไหนนะไปลองดูกันได้นะเวลาแพทใหม่เข้ามานะครับผมนี่ให้ดูรูปนะครับผสมตรากันได้ด้วยนะเห็นไหมไปลองดูวิดีโอได้นะพวกนี้ตาม Dev Daily นะครับผมมันก็จะมีหน่อยที่ผมจะอยากโชว์ให้ดูนะก็คือเป็นเรื่อง tradition ของวัฒนธรรมนะครับอันนี้มี by the sword นะสามารถที่จะประกาศ Holy War ได้ไม่จำกัดครั้งนะคือปกติHoly War ในระดับ Kingdom นะผู้ผิด Holy War ในระดับ Kingdom โดยไม่จำกัดครั้งนะครับซึ่งปกติเนี่ยเราจะประกาศได้แค่ครั้งเดียวต่อผู้นำ1คนนะโอ้เป็นอะไรที่โหดมากเลยเนี่ยแต่มันก็จะมีโบนัสไม่ดีเหมือนกันนะเช่น Piety ลด 20% อะไรประมาณนี้นะ Collective Land อย่างเงี้ยครับ Development Growth เพิ่มขึ้น 20% แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยสร้างช้าลง 20% นะครับอันนี้นักรบทะเลทรายเงี้ยครับผม County หรือว่าเมืองที่เป็นทะเลทรายก็จะได้ทหารเพิ่มขึ้น 10% นะครับผมแล้วก็จะมียูนิตใหม่ด้วยเห็นไหมครับ The Desert Warrior decision to recruit dry terrain commander อย่างเงี้ยครับก็คือสามารถที่จะจ้างนายพลที่มีลักษณะเป็นเรียกว่าอะไรดีเป็นนักรบที่ชำนาญในการต่อสู้ทะเลทรายประมาณนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะก็ตัว DLC ก็จะวางจำหน่ายวันที่8กุมภาพันธ์นะครับผมก็อีก2เดือนก็มาแล้วนะครับคิดยังไงกับตัวฟีเจอร์ต่างๆในเกมนี้ก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ You see, real strategy requires cunning.